นี้เราจะทำห่อนึ่งไก่เจ้าเดี๋ยวเรามาสับน้ำพริกห่อนึ่งไก่เจ้าใส่เกลือ1 ก้อนเกลือใส่แกนหอมป้อมใส่แกนหอมป้อม1 ก้อนใส่มะแขวน1 ก้อนโต๊ะอาหารไทยได้ใส่กระเทียมหอมขาวเจ้าต้องใส่แบบนี้จะเยอะ1 ย่วมใส่เยอะๆเครื่องจะได้คลุกเข้าหอมๆตามเครื่องหอมๆนะเจ้าเคี่ยงเยอะๆมันถึงจะอร่อยให้เครื่องเยอะๆใส่ไข่น้อยๆใส่ตะไคร้กับข่าเจ้าซอยใหญ่ๆเนาะซอยแล้วก็ใส่ลงไปเลยเจ้าแล้วใส่พริกแห้งคั่วเจ้าโอ้ไปเลย2 หย่อมหอมพริกเอาพอเสร็จเรียบร้อยน้ำพริกของเฮาซอยไก่ลาบไก่ซอยไก่ลาบไก่ให้ละเอียดเลยเหรอเจ้าอันนี้ตีลาบนี่คือเป็นความของไก่ติดกระดูกอันนี้เป็นตีนอันนี้เป็นตีนนะเจ้าเลยซอยตีนน้อยๆน้ำพริกข้าวโมกเลยเจ้าน้ำพริกที่เฮาตำไว้หมูผงสลดเขาใส่พริกเข้าใส่ปรุงรสหัวล้านแล้วผงพอแค่นี้ปรุงรสด้วยผงอร่อยผงชูรสเขาว่าใส่ให้มันหอมว่าใส่เยอะก็จะบาลอยจะไม่เดี๋ยวน้ำปลาจ้อนกันใส่ข้าวควันแล้วใส่เยอะมันจะบาล้ำใส่ให้มันหอมอันนี้ใส่ปะต้องเยอะเขาเน้นจีบไม่ได้เน้นข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วคือมันพอดีพอหอมเจ้าใส่พักตีเฮาซอยไว้ลงไปเลยไว้มะกรูดกับหอมป้อมเปอร์น้ำตึมน้ำไปจ้ะน้ำต้องแรงคลุกกันน้ำโคกกันนะแกมะเขือก็รสหวานรสหืนมะหอมมะเขือเห็นแต่ยุ่งหอมกดเลยเจ้าคลุกเข้าให้เข้ากันจะบอกมีซิดชิมตอนดิบชิมไม่ได้ยังไม่สุกก็เอาก็ปริมาณแบบความอร่อยหอมข้าวคั่วเลยถ้าใส่ข้าวคั่วมันก็จะแบบหอมข้าวคั่วสดๆเลยใส่กันนึ่งไก่ใส่ไก่กำลังอร่อยกันลำอร่อยมากแล้วกันเดี๋ยวตัดตองตีเป็นเนี่ยขายเป็นเอาตองนี่จีโถไม่มีอย่างปลุ่มเปลี่ยนตองมาอันนี้แห้งเนี่ยก็มาโดนแดดมันนักก็มันเลยมาค่อยเงามาค่อยย้อมตองเละ
อันนี้ก็ต้องหนอกเละ ทางตรงเละต้องทางเละ สวยงามมากเอางามสังหอเหรอใบนั้นแล้วแม่ใส่ตาเสีย เดี๋ยวกันอันนี้น้อยเอาก็มี ทำได้นั่นนะสวยๆอ๋อน้อยอ๋อมันเล็กขออภัยในความไม่สวยงาม แต่รสชาติเนี่ยไปว่ากันเด้อ แต่ห่อตองนี่ มันรับประกัน ไม่รับประกันในการห่อ บัลเล่ละกันนี่ด้วยกัน แต่รสชาตินี่รับประกันได้ เล่กันก็มี หรือเปล่าเขานี่ชัวร์เหรอเขานี่งามน่านี่เขานี่งามเขานี่งามแล้วเจ้าฝีมือพัฒนาไปละ เขานี่งามเดี๋ยวอื่นห่อเสร็จแล้วเตรียมนึ่งข้าเจ้าจะเอาไปนึ่งแล้วเด้อเอาตองปกไว้ตองปกหน้าไว้นึ่งทิ้งไว้ประมาณ40 นาทีเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันเป็นอันสุกเรียบร้อยเจ้าห่อนึ่งของเราเจ้าโอ้ถ้าซุกต่อมก็จะเป็นสีแบบนี้นะเจ้าซุกเรียบร้อยทำเต๊พอเล่นนะเจ้าเนาะเจ้าเต๊เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เจ้าใบยอก็จะซุกเนาะใบประตาเสือนี่เนาะก็จะซุกกินได้เจ้ากินตึงใบเนี่ยแต่ใบแก่ใบตองนะ ถ้าไปตองกินไม่ได้กินตึงใบนี่เลยเจ้าจะออกขมๆน้อยๆหนึ่งแต่กับล้ำเจ้าผสมผสานกับห่อนึ่งนะเจ้าโอ้ยล้ำขนาดเจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแต่เด้อเจ้าห่อนึ่งไก่เมียงเจ้า